จ้าชู้สำหรับซีควินนะครับเพลงเจ้าชู้รู้ตัวปะเราได้เปลี่ยนจากแนวที่เราเคยทำมาหลายๆชุดนะครับเปลี่ยนมาเป็นเพลงอิเล็กทรอนิกส์แล้วผสมความเป็นฟังกำลังเจ้าชู้เนื้อหาเนี่ยจะเป็นเรื่องของวัยรุ่นเป็นคนที่ชอบสนุกแล้วก็ดูลักษณะ4คนแล้วมาบาลานซ์แฟกเตอร์ว่าอ๋อ4คนจริงๆเนี่ยมีจุดศูนย์กลางคือว่าเป็นหนุ่มขี้เล่นนะเป็นหนุ่มปาร์ตี้หนุ่มสนุกสนานเจ้าชู้นิดๆมีความเซ็กซี่อยู่ด้วยกำลังเจ้าชู้รู้ตัวป่ะปากลูกให้น้องเขาโตขึ้นนิดนึงครับเพราะว่าอยากให้ดูคูลเป็นไบเกอร์นะครับอะไรอย่างเงี้ยครับเท่ๆแล้วก็ทหารมิติชลิจะมาผสมมิกกันเปลี่ยนให้แต่งดีเทลเยอะๆให้มันดีเทลเป็นน้อยๆแต่ดูคูลเท่ๆอ่ะถ้ารู้แล้วก็ยังทำเนี่ยผิดนะครับเธอจะชู้รู้ตัวป่ะอย่านะถ้าเผลอเมื่อไรรู้วันโดนจับสำหรับสไตล์ท่าเต้นของซีควินในอัลบั้มนี้ก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมเลยครับจากที่เขาเคยเต้นเป็นท่าเต้นเยอะๆอันนี้ก็จะเป็นท่าเต้นง่ายๆคนดูสามารถเต้นตามได้ก็จะสนุกสนานขึ้นสบายๆขึ้นก็เหมือนม็อบคนดูเวลาเขาม็อบเขาก็จะมีความเจ้าชู้ออกมาดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยเรื่องใหม่ก็พี่พยายามจะปรับให้ซีควินส์ออกไปในลุคของตะวันออกน้อยลงและปรับให้รู้สึกว่าออกความเป็นตะวันตกมากขึ้นซีควินส์ก็เหมือนโตขึ้นแล้วพยายามจะทำให้ซีควินส์รู้สึกว่ามีความเจ้าชู้ความสนุกสนานเพลงเจ้าชู้รู้ตัวป่าหรือ Kitty Killer เนี่ยคือมันแตกต่างจากเพลงเก่าๆที่เราเคยทำมาเยอะมากทั้งแนวเพลงนะครับและภาพใน MV ที่ต่างกันไปเช่นเชิญการเต้นสายเสื้อผ้าทุกอย่างนี่เราไม่เคยทำมาเขาฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับเพลงเจ้าชู้รู้ตัวป่ะ Pretty Killer นะฮะ